ชีวิตคู่มันไม่ได้มีแค่เรื่องนอกใจเรื่องเซ็กอะไรหรอกครับแล้วเราจะอ้างว่าเราไม่เคยนอกใจมันมากกว่านั้นครับมันมีเรื่องของการอยู่ด้วยกันการเอาใจเข้ามาใส่ใจเราการซัพพอร์ตกันการหนุนใจกันการดูแลซึ่งกันและกันมันจะต้องทำกันคนละครึ่งไม่มีใครเป็นฝ่ายรับอยู่ฝั่งเดียวมันมีใครเป็นฝ่ายให้อยู่ฝั่งเดียวมันมีใครเป็นฝ่ายทนอยู่ฝั่งเดียวต่อให้ไม่นอกใจเลยก็ไม่มีแต้มครับเพราะชีวิตคู่มันมากกว่านั้นการเป็นแฟนใครสักคนจะมาเก่งไม่ได้จะมากลัวแพ้ไม่ได้เพราะการชีวิตคู่มันไม่ได้มีแค่เรื่องนอกใจเรื่องเซ็กอะไรหรอกครับแล้วเราจะอ้าง